guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga po ang third episode. Dito lang yan sa pagpapatuloy ng Oxygen series. Kung maalala nga natin yung episode number... yung episode number 2, nasaksihan nga natin yung biglang nagkaroon ng feelings itong si Dr. Petch kay Kim. Oo, paano naman kasi kaka-advise niya, hindi niya alam, nahuhulog sa kanya ng wala sa oras. Pero sa mga nakita nga rin natin, nakita rin natin kung paano nga ba nag-struggle. On the other hand, itong syempre sina Solo dahil dun sa bulaklak. Syempre nakita nga rin natin dito yung pa-cute. Basta yon ni Fu at saka ni Ashira, no, dun sa mga nakita nga natin noong previous episode, lalong-lalo na nung pinintahan into Bunny. Oo, na dito rin natin napag-alaman na favorite pala ni Fury itong Bunny. Kaya salamat na lang din kay Solo kasi siya yung nakakaalam ng mga bagay-bagay. Oo, kaya tara na't simulan na natin ang ating pagre-react. Ito na nga ho ang episode number 3 in 3, 2, and 1. Let's play. อยากกลับไปวันที่ฉันได้เจอภาพรอยยิ้มของเธอแค่เพียงเท่านี้ก็ดีแค่ไหนในฝันที่มีเธอ Yes. Ano meron? Ayon. เอ้าน้องโซโล่อยู่นี่เองเขาจะถ่ายรูปรวมกันแล้วรีบไปเร็ว HHWW din pala to no? Holding hands while watching. Ay nako. คนที่ใจนี่เพียงความว่างเปล่าเป็นหนังสือที่ไม่ Pero ano kaya magiging laman ng episode na to, no? Hindi natin, kung hindi ako nagkakamali, parang hindi ata natin nakita yung kabuuan nung episode number 3 ng preview, ng episode number 3. But I'm rooting forward again, as I said, I'm looking forward on what will happen next dito sa kwentong ito after nga ng mga nangyari nga dito, no, na alam mo yun, na parang na may hidden feelings din si Petch, si Perth. Oo, pero si Petch kasi nakikita na niya kung kanino siya in love. He might be bisexual in the story. Oo, di ba? He might be a bisexual in the story, pero hindi natin alam, ha? Oo. Dahil pagka nalaman natin yung kabuuan nun, doon pa lang. In other words, yun lang. Kaya doon natin malalaman. Dito sa buong kwentong ito natin malalaman lahat. 'Di ba? So by the way, Highway, let's push through to the episode number 3. กีมึงช่วยกูคุยทีดิเดือนมหาลัยแม่งจะไม่ยอมไปงานเลี้ยงฉลองดาวเดือนคืนนี้ว่ะก็ผมไม่ชอบคนเยอะแต่พี่ว่าโซโล่ควรไปนะครับ Ayun lang. จะได้ไปขอบคุณพี่ๆเขาที่ช่วยให้โซโล่ได้ตำแหน่งนี้ด้วยผมไปก็ได้ครับแต่กีตาร์ต้องไปกับผมเลยนะพี่จะไปได้ไงครับพี่ติดเฝ้าร้านแล้วอีกอย่างงานนี้พี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยด้วยกีตาร์ก็ช่วยซื้อดอกไม้แล้วไงกูกราบแหละมึงอ่ะช่วยไปเป็นเพื่อนน้องเขาหน่อยกูจะได้ไปทำอย่างอื่นก็ได้ครับพี่ไปด้วยก็ได้ Pero
Talagang may compromising moment eh. Alam mo na. Mm. Ay, ang lungkot naman kumain ni Fu. วันก่อนที่มาดูผมร้องเพลงขอบคุณมากนะพี่ กูแค่ไปฆ่าเวลารอเช็คชื่อ หรอ เวย แต่ผมว่าคนใจดีแบบพี่เนี่ย ไปดูเพราะว่าไม่อยากติดหนี้ใครมากกว่ามั้ง กูไม่ชอบติดหนี้ใคร แต่กูไม่ได้ใจดี Yun lang. May pambawi, but I'm not kind. Okay. แต่ผมก็ยังเชื่อว่าพี่เนี่ย ใจดีกว่าที่ใครๆเขาพูดกันนะ ไร้สาระ เอ้ยเดี๋ยวพี่ คือผมจะมาชวนพี่ไปฟังผมร้องเพลงคืนนี้อะที่งานเลี้ยงฉลองดาวเดือน มึงไม่ไป มึงเลิกยุ่งกับกูได้แล้ว Hindi pupunta, tas mamaya nandun. Oh, yung drink sa akin na lang.หายนี่อยู่แล้วพี่ Siya talaga nakakakuha, no? ผมเห็นพี่ทำตกที่โต๊ะกินข้าวเมื่อกี้อ่ะ โชคดีนะที่ผมเห็นโอ๊ะถ้าพี่อยากได้กุญแจคืนนะพี่ต้องเล่นเกมกับผมก่อน ผมจะให้พี่ทายว่ากุญแจเนี่ยอยู่มือไหน ถ้าพี่ทายผิด พี่ต้องไปงานเลี้ยงกับผมคืนนี้ โอเคไหม Ano pag tumama? มึงคิดว่ากูรู้ไม่ทันคนแบบมึงเหรอ มันไม่มีอยู่ทั้งสองมือแหละ กะแล้ว ว่าคนฉลาดแบบพี่เนี่ย ต้องรู้ทันแผนผม ผมก็เลยซ้อนแผนด้วยการ ไม่โกง นี่มึงเป็นนักล้วงกระเป๋าวะ ไม่ใช่พี่ งั้นสรุปว่าคืนนี้เนี่ย พี่ต้องไปงานเลี้ยงกับผมแล้วนะแล้วเจอกัน Tapos นะพี่ pupunta talaga yan. Pabebe lang yan eh. Masyado kang pakul. ตัดใจเหยแยม เดือนปีเนี้ยใครๆเขาก็ว่าหญิงไม่นิ่งให้มึงกินปีก่อนๆหรอก หญิงแค่ไหนกันเชียวอีพวกหญิงๆอ่ะกูเปิดซิงมานักต่อนักแล้ว โอ้ย Talaga ขอ ba? คุยความมั่นใจของคุณพี่แยมค่ะ มาจ้า Masyadong mataas ang tingin sa sarili. ah. เดี๋ยวกูมานะ สวัสดีค่ะน้องโซ พี่ชื่อแยมนะ ดาวปี 4อ่ะ ขอชนแก้วหน่อยได้ไหมคะ Ayun lang. Inisnab eh.พี่ภูมาสักทีต้องงี้ดิพี่ พอใจมึงแล้วกูกลับแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวดิพี่ Uy, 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 uy. Kararating mo lang. Kararating mo lang, uy. ผมมีเรื่องอยากให้พี่ช่วยหน่อยอ่ะ พี่นั่งก่อนนะ Pero alam mo, napansin ko lang to nung previous episode, no? Nung pinipintahan niya yung bunny sa face sa mukha ni, ano pangalan nga nito? Sa mukha ni Ashira. Nakita natin kung gaano kaaliwalas yung mukha o kung gaano ka-satisfied si Fury sa pinagagagawa niya. Alam mo yon, yung parang sabi ko nga, sa loob-loob ko, deep inside, no? No, actually, even on editing, nung in-edit ko yung episode 2 reaction, sabi ko,
Parang masyado siyang kinikilig na hindi ko mawari. Parang gano'n. Parang gano'n yung feeling eh. Pero I feel how satisfied he was, no? Dun sa previous episode. By the way, Highway, let's continue the entire story.พี่ช่วยวาดหน้าผมเหมือนตอนวันงานประกวดอีกครั้งได้ไหมวันนั้นผมรีบๆอ่ะ เลยยังไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้เลย Talaga naman. Oh, นะพี่นะ อีกแค่ครั้งเดียวก็ได้นะผมอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่ะนะขอ memento. แค่ครั้งเดียวนะพี่ Gusto mo talaga maging Big Bunny, ha? ผมเป็นเพื่อนกับไอ้โซโล่นะพี่ น้องพี่อ่ะไอ้โซนบอกว่าพี่ชอบกระต่าย จริงปะพี่ชอบ Akala จ ko ริง ba ๆเหรอพี่ magkapatid? โทร Bakit คุย magpinsan? แบบนั้นนะไม่เห็นจะน่ารักเลย หมาแมวน่ารักกว่าตั้งเยอะอะ Uy, favorite nga niya yun. Tsaka, Ashira, wag kang pala desisyon. Buhay niya yan.ก็ อะไรนะพี่ Ball? ไอ้ก้อน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พี่ยิ้มเหรอ พี่ยิ้มใช่ปะพี่ยิ้มเพราะกระต่ายผมใช่ปะพี่ภู Bumalik ulit yung pagiging bunny face niya. Oo. มึงเคยแอบชอบใครสักคนปะ กูไม่รู้ว่ากูคิดเองหรือเปล่าอ่ะ แต่เป็นไปได้ว่ากูอาจจะแอบชอบเด็กเสิร์ฟที่ร้านกาแฟว่ะ คือกูกับเขาเผลอบังเอิญ Nako, patay ka. Nalungkot na. Nalungkot si ano. เผลอไปจับโดนมือใครเข้าอ่ะ ใจก็เต้นแรงทั้งนั้นแหละ เนี่ย กูจับมือมึงอ่ะ ใจกูไม่เห็นเต้นแรงเลย It might be, wait lang ha. Let me clarify. It might not be happening to you, Dr. Petch, but it is happening to Dr. Perth. 'Di ba? Pwedeng hindi kinikilig si Dr. Petch, pero kinikilig naman si Dr. Perth. Pwede 'yun. 'Di ba? Tuloy tayo. จริงเปล่านี่มึงจับแน่นพอยังไง แน่นจนเลือดจะไม่เดินแล้วเนี่ย แสดงว่ากูคงรู้สึกพิเศษกับเขาจริง Tanga ka. Lalo mong pinaramdam. Lungkot siya bigla eh, no? Oy. Kapatid ni Kim. ข้าว Si Cam. ไอ้เขมได้ยินไหมเนี่ย กินข้าว รู้แล้วก็วางไว้ดิ นี่ เราพรุ่งนี้อ่ะกลับบ้านมาเร็วๆหน่อยนะ เดี๋ยวมากินข้าวเย็นกัน นะพี่ขอวันนึง รู้แล้วนะย้ำมา2 รอบแล้วเนี่ย Let's go to the other one. พี่สวัสดีครับ ขอโทษนะที่พี่มาช้า พอดีวันนี้คนในร้านแน่นมากเลยอะแล้วนี่โซโล่เป็นอะไรเหรอครับ ไม่รู้มันเหมือนกันพี่ สงสัยรำคาญคนที่มารุมถ่ายรูปมั้ง หันมาอีกทีก็ฟุบหลับไปแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่ดูแลต่อเองครับ จ
เจไดกับก้าวไปฉลองกับเพื่อนต่อได้เลย ได้ครับฝากด้วยนะพี่ Pero nag-perform ka na ba? Hindi ko pa nakita nag-perform tong batang to eh. Pangalan niya nito? Itechiwa, ti Ashira. กีตาร์มาแล้วเหรอ Antok na antok siya. อยากให้กีตาร์สิครับ ไหนขอพี่ดูหน่อยสิครับ Sige. Tapos biglang, ทีหลังก็ล้างหน้าเอานะครับ อยากให้กีตาร์แบบนี้อีก ครับ แล้วที่ฟุบหลับไปเนี่ยขอดื่มเหล้าเยอะใช่ไหมครับ ง่วงเพราะเมื่อคืนนอนไม่หลับเพราะว่าไม่ได้กินนม งั้นกลับกันไหมครับ พี่ไปส่ง ครับ tama umaliwala sa mukha nito talaga. Ay nako. Batang to talaga. Ayan, private moment. เดี๋ยวพี่ไปทำให้ครับ นี่ครับ Alam niyo naggatas ako before reaction. ทำไมล่ะครับ มันไม่เหมือนยังไง กีตาร์ต้องแอบใส่อะไรลงไปให้ผมกินแน่ๆ กินเสร็จแล้วก็นอนพักได้แล้วนะครับ แต่ผมไม่อยากนอนคนเดียวอะกีตาร์นอนนี่กับผมเลย So dun talaga makikitulog ano. Ginawa mong pangpatulog yung gatas, no? Tapos, well, it's normal eh. Ang alam ko talaga pwedeng maging pampatulog yung gatas. And then, sa mga nakikita nga natin, para alam mo yun, para maganda yung mga nakita nga natin. Ayun. Pero, akala natin lasing siya eh. Kasi, basta akala ko lang din talaga siya lasing. Oo. Little did I know na hindi siya lasing. Okay? So, ayun na nga. So, sa mga nakita nga natin dito sa part number 1, nakita natin how it was given a greater emphasis din when it comes to their story, no? Doon ko siya nakikita eh, doon ko siya tinitingnan eh dito sa emphasis ng story na ito. Kasi mahalaga to eh. Oo, may part na mahalaga, may part na hindi mahalaga. Nakita na natin yung first appearance ni Kem. Yung kapatid ni Kim, 'di ba? Nakita na natin yung first appearance ni Kem. Nakita natin how important being confused itong kay Dr. Petch. Nakita natin din kung paano nga ba naging malungkot si Dr. Perth knowing na nagkakagusto itong si Dr. Petch
sa isang barista na babae na si Kim sa story. So, kaya doon, it started with this matters. Kaya idedire-diretso natin ngayon sa takbo ng second part. Kaya tara na. O ano? Tara na. yung, yung YouTube ko dito parang ayaw pa. Pero tara na talaga. In 3, 2, and 1, let's play.กีตาร์หาย พี่แค่นอนไม่หลับเลยมานั่งเล่นตรงนี้ครับ ผมก็ชอบมานั่งเล่นกีตาร์ตรงนี้ ไม่กลับไปนอนที่เตียงดีๆแล้วครับ อยากนอนแบบนี้ Ay, nangangagat. Ano? Siguro before to mag-reincarnate into tao, naging aso to. Nangangagat eh. Ginanon niya. Salita. Nagulat ako dun ah. So, พี่เรียกแบบนี้ได้ไหมครับ กีตาร์อยากเรียกอะไรก็ได้ Solo citizen. Nag-joke lang. Solo nga, solo. Ala, akala ko si Solo yung makakatulog. Bakit si Gui yung nakatulog? Ang lupit ah. Dapat si Solo yung tulog. Tapos malaman-laman natin may backstory tong dalawang to ah. Kung paano sila nakita talaga yung kauna-unahan pa. Malikot siya matulog ah. Parang ako talaga si Gui. Malikot matulog. Ay, pero nakayakap na kay Solo. Tapos nagulat, oy, nandiyan ka pa pala. Guni-guni ni Nate na naman. Ito na nga. ทำไมไม่เช็ดหัวครับ ในตู้เย็นมีแต่อาหารสำเร็จรูปทีหลังก็ซื้ออาหารสดไว้บ้างนะครับ แสดงว่ากีตาร์จะมาทำให้กินอีกใช่ไหมครับ Ay, yun lang.
Bakit hindi mo pa i-live-in yan? รีบกินครับเดี๋ยวมันจะเย็นก่อน Diyos ko. Instant ang meron. อร่อย นี่สูตรเด็ดเลยนะ ตอนเด็กๆมีคนสอนพี่ แม่เหรอ ก็ไม่เชิงครับ พี่นับถือเขาเหมือนแม่ ฮัลโหล ครับ ครับ รุ่นพี่เขาตามผมไปถ่ายงานที่มหาลัย ไปเลยครับ มันเป็นหน้าที่ ตอนนั้นน่ะ พี่ก็ต้องไปเหมือนกัน ถ่ายแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ Okay. ถ้าถ่ายเสร็จผมไปหากีตาร์ที่ร้านนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับที่มาส่ง วันนี้ก็สู้ๆนะครับ Ang inosente ng itsura niya talaga, no? And I love how innocent his face was. Alam mo yun? Very calm yung character niya. I can feel the tension maybe because this is the first episodes. Hindi ko pa nakikita yung tension sa kanyang เพื่อนเขาสวีทกันตั้งแต่เช้าเลยเบียร์ไม่ดิ ตั้งแต่เมื่อคืนที่ไปนอนด้วยกันแล้ว พวกมึงรู้ได้ไงเนี่ย โอ้โห หลักฐานแชร์กันว่อนเลยเพื่อน เนี่ย ayun lang. มึงเรียนอีกแบบกันหรือยัง อะไรของพวกมึงเนี่ย น้องเขาไม่สบาย กูก็เลยต้องไปส่งน้องเขา ก็แค่นั้นอะ Alam mo, episode 3 pa lang, I'm just wondering, sino kaya yung ซื้อ ano? ของกินก่อนนะ Sino kaya yung ano, yung kumukuha ng mga litrato na umaaligid-aligid, ano? Don't tell me this is Dr. Petch. Oh, Dr. Petch. Dr. Petch! Ayun lang. Muntik magmura. Muntik magmura. แฟนอะไรของคุณ ผมก็พิสูจน์ไปหมดแล้วไง ฉันล้อเล่นนะคุณทำหน้าซีเรียสจริงจังไปได้ พูดถึงก็เสียดายเหมือนกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยฉันอะยังมีวิธีพิสูจน์นะว่าคุณอะชอบ Nako. เรา Mukhang tuloy-tuloy ang kanyang investigasyon, ha? คุณก็คงไม่ได้ใช้มันแล้วละมั้ง วิธีไหนเหรอ คุณจะรู้ไปทำไมยังไงคุณก็ไม่ได้ชอบผู้ชายอยู่ดี ไม่รู้สิก็เผื่อวันหนึ่งอาจจะได้ใช้กับคนอื่นนะ จริงเหรอ งานวิธีง่ายๆนะคุณ ให้คุณเนี่ยลองหลับตา แล้วหน้าใครลอยมาเป็นคนแรก ไม่เชื่อลองดูดิ Ayan, tingnan natin. มึงเลิกทดสอบอะไรบ้าบอได้แล้ว ถ้ามึงยัง เอ้ย คิดถึงเขาตลอดทั้งวันแดก Ay! แสดงว่ามึงชอบเขาด้วย เป็นไงคุณ Atay. มีหน้าใครลอยมาปะ อ๋อเพิร์ด ฉันว่าแล้ว Ay! เดี๋ยวก่อนคุณ ของเลยอะพี่กีด่าฉันแน่เลย ให้ผมช่วยไหมครับ ไม่เป็นไรคุณ นี่คือคุณต้องล้างอยู่นี่เหรอ Pero nakita niya talaga. Uh-oh.
Oh no. Oh no. Oh no. เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ Okay pa ba yan? ไม่เป็นไรอะคุณ ฉันเหมือนปวดหัวนิดหน่อยอะขอบคุณนะ เดี๋ยว Naku, huwag ka makakabasag talaga, girl. กูอยู่ซุปเปอร์ใกล้คอนโดมึงแล้ว มึงอยู่ไหนอ่ะ มาจ่ายตังค์ให้กูหน่อยดิ เดือนนี้เงินกูหมดแล้ว กูไม่อยู่ห้องว่ะ กูมาถ่ายงานที่คณะ โอ้ ชิบหายกูลืม แล้วคืนนี้กูจะเงินที่ไหนกินข้าววะเนี่ย มึงลองดูดีๆดิ แถวนั้นอาจจะมีคนเลี้ยงมึงก็ได้ อะไรของมึงไว้โซ โอ้โห Baka ano naman to? พี่ภู พี่อยู่ที่นี่เหรอ Obvious ba? Tanga talaga nito. ถึงพี่จะไม่แต่งดูจากการแต่งตัว ผมก็พอจะเดาได้ ผมหาไอโซพี่นัดกินข้าวกัน แต่ว่าพอดีไอโซติดธุระ เฮ้ยพี่ภูทำไมตัวร้อนอย่างนี้อ่ะ พี่จะซื้อของไปทำกินเองเหรอ ให้ผมซื้อให้ไหมพี่จะได้ไปพักผ่อน เชื่อใจผมดิพี่ ผมเคยทำให้พี่ผิดหวังเหรอ Pero hindi ka naman magbabayad ng... Ay. นี่ของที่ต้องซื้อ ตังค์อยู่ในนั้นนะ โอเคพี่ งั้น เดี๋ยวพี่ไปรอที่ห้องได้เลย เดี๋ยวผมเอาไปส่งให้ พี่เดินกลับเองไหวเนาะ เดี๋ยวนะ แล้วมึงรู้เหรอห้องกูอยู่ไหน Oo nga. ตอนนี้ยังไม่รู้ รู้เองเหรอพี่ แล้วทำไมมึงไม่ให้กูรออยู่ตรงเนี้ย เอาตรงๆเลยนะพี่ เพราะผมก็จะได้เนียนเข้าห้องพี่ด้วยไง Ayun lang. Bi, chumachancing ka, Bi. Pero dahil nasa iyo ang shopping list, nasa iyo din yung pera niya, hindi pwedeng mawala yun, ha? Ay, nako. Eh, nako. Ay, nako, Bi. Ay, nako, Bi. It's a matter of chancingan to ano ha. Sa bagay, gano'n naman talaga yan. No? Pero nakita natin yung ilang highlights ng part number 2. No? We saw that Dr. Petch sees Dr. Perth after closing the eyes. That's one. Number 2, we saw Kim got fainted. Number 3, kumalat yung photos dun sa kumalat yung photos nila ni Gui at saka ni Solo. Dito nga sa mga nakita nga natin nung previous episode, at higit sa lahat nakita rin natin na alam mo yun, na talaga may chancing moment. Pero alam yun guys, grabe din talaga tong si si Ashira, no? Oo, talagang para-paraan talaga siya to the certain extent. At yun yung napansin din talaga natin, no? Na talagang if he's into him talaga. Kaya lang kasi ito namang si Fury, masyadong suplado. So, paano to? Paano Techiwa? Paano to? Masyadong suplado. Kulay na natin. Idire-diretso na natin. Maya-maya lang. Kasi medyo may mga naisip pa ako eh. So, kung nakikita nga ni Dr. Perth, ni Dr. Petch, si Dr. Perth, it might be nakita na natin on how
Alam mo yun? Basta nakikita na natin yung mga possibilities ng story after niya makita sa pagpikit ng kanyang mata. Kung sino yung una nasa isip niya, yun. Pero, ang tanong, equal na ba yung mga moments? Pareho na nga ba sila ng nakikita kahit alam mo yun, kahit nakikita sa ibang perspective ni Dr. Petch itong si Kim, 'di ba? So dire-diretso na nga talaga natin. Ito na talaga. Oh, let's go. Part number 3 is waving in 3, 2, and 1. Let's play. You're my oxygen.พี่ภูผมมาแล้วพี่ พี่ภู Tanga ka, nakapahinga yan. Mihura. Tinanga. พี่ภู Lagnat laki ba yan, Doc? Oo. Walang duda may sakit yan, oo. Yung pinapanood nyo na nag-accept ata ng spring onion. Ano ba?ตื่นพอดีเลยพี่ กินข้าวต้มก่อนจะได้หายป่วย ทำเองเหรอ ใช่พี่ นี่พี่เป็นคนแรกเลยนะที่ผมทำให้กินน่ะ ลองชิมดูพี่ Bakit parang mas duda ka pa? Oo. Ito na. Nonchalant lang talaga siya. เลิกทำหน้าเป็นกระต่ายใหม่แบบนั้นได้แล้ว กูแค่สงสัยอะว่ามึงโกหกกูหรือเปล่า ที่มึงบอกว่าทำให้กูกินเป็นคนแรก มันก็พอกินได้นะ จริงเหรอพี่ โอ้โห โอ้โหนี่พี่คนแรกเลยนะที่บอกว่ากินได้อะขนาดผมต้มไข่ให้แม่กินนะ แม่ยังไม่กล้ากินเลย กูไม่กิน เดี๋ยวดิพี่ กินต่อนะพี่ Kumain จะ ka ได้ lang. ดีขึ้น Ito เร็ว naman. ๆกินเลยพี่ แล้วพี่ไปทำอะไรมาเหรอไข้ถึงขึ้นสูงขนาดนี้อ่ะ ช่วงนี้กูโหมงานหนักอะ แต่เมื่อกี้กินยาไปแล้ว เดี๋ยวก็ดีขึ้น งั้น ถ้าพี่ไม่สบายอีก พี่บอกผมนะ ผมจะได้มาดูแลพี่อีกไง ไอ้กระต่าย พี่ยิ้มเหรอ Oo nga. พี่ยิ้มใช่ปะเมื่อกี้พี่ยิ้ม ใช่ไหม Nakita mo na nga siyang ngumiti, di ba? Ayun. ไอ้ก้อนน่ารำคาญ Annoying ball. ก่อนอะไรพี่ ผมชื่อก้าว ก็กลมๆก้อน พี่ว่าผมอ้วนเหรอ กับพี่ผมยอมก็ได้ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ ปกติเนี่ย ผมไม่ยอมใครง่ายๆหรอกนะ Weh. Let go easily pala, ha? ๆนี่มึงไม่กลัวเสียใจทีหลังเหรอ กลัวสิพี่ แต่ผมไม่คิดจะเสียใจหรอกนะ หรอ Mhm.
ที่นี่พี่คงเลี้ยงกระต่ายไม่สะดวกใช่ไหมงั้นผมเป็นกระต่ายให้พี่เลี้ยงเอาไหมแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไอ้กระต่ายเนี่ยผมไม่ชอบมันเลยแต่ถ้าเพื่อพี่เนี่ยผมยอมเป็นให้ก็ได้อยากทำอะไรก็ทำจริงนะพี่งั้นผมถือว่าพี่ตกลงแล้วนะแต่ว่าถ้าวันไหนผมได้เลื่อนขั้นมากกว่ากระต่ายเนี่ยพี่ต้องรีบบอกผมนะว่าแต่กูไปบอกมึงตอนไหนว่ากูชอบกระต่ายAno daw? ว่าแต่กูไปบอกมึงตอนไหนว่ากูชอบกระต่ายอ้าวOh. Okay ค่ะทุกคนสำหรับ Pero วันนี้ sabi เสร็จ nila แล้วนะคะ ano, แยกย้าย when it comes to having rabbit in the relationship, 'di ba? When it comes to having rabbit in a relationship, number 1, it should be cautious, and number 2, it should be guarded. It was according to tarot.com. And ito yung sinasabi dito, end of quote, you are friendly and gentle once you open up. You dislike conflict and try to find compromise everywhere. But remember, this is not always possible. Don't let disappointment make you melancholy or pessimistic. Ibig sabihin lang nun, hindi, syempre nandun nga yung term nga kanina lang na sinabi ko, na a rabbit in a relationship, 'di ba, is cautious and guarded. Minsan nagguardyado yung puso nila eh. And if magkaroon ng kunwari yung mga conflicts, trust issues, hindi nila magugustuhan yung mga ganung bagay. But it is not always possible. Ibig sabihin lang nun, pwedeng maging healthy pa rin, 'di ba? In this matter of a relationship, then if and only if you are a rabbit in a relationship, 'di ba? So, since ayaw nga ng conflict, di better. Tuloy tayo. ค่ะแยกย้ายกันกลับบ้านได้ค่ะขอบคุณนะคะโซโล่เดี๋ยวมีถ่ายเพิ่มไหมเซตพิเศษอีกเซตนึงไปนั่งพักก่อนรอแป๊บนึงนะ bored ang bata natin ขอบคุณนะครับไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับได้ครับ 10:40 na naman. Ay.โซไปทำอะไรมาครับทำไมตัวเปียกแบบนี้จริงๆผมจะกลับตั้งแต่ 20:00 นแล้วแต่ว่ารุ่นพี่เขาบอกว่ามีถ่ายเพิ่มก็เลยต้องอยู่ต่อถ่ายอะไรเหรอครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่เขาให้ผมถอดเสื้อแล้วก็เอาน้ำมาราดAno daw? แต่เขาให้ผมถอดเสื้อแล้วก็เอาน้ำมาราดพี่ว่าโซโดนแกล้งมากกว่านะครับผมรู้แต่ผมก็ปล่อยๆอ่ะผมไม่ชอบมีเรื่องกับใครแต่โซไม่ดูแลตัวเองแบบนี้พี่ไม่โอเคนะครับเห็นไหมว่าเป็นไข้ตัวร้อนจีเลยเนี่ยAyan tuloy. Binasaan nyo, tapos biglang uminit. Ayan. Burning up daw eh. ในความฝันที่มีเธอกับฉันทุกๆช่วงเวลาที่เดินไปด้วยกันใต้แสงดวงตะวันที่สองเรายืนอยู่ข้างกันยิ่งทำให้มีความหมาย
แต่ความเป็นจริงที่ตรงนี้ฉันไม่มีเธออยู่มันทำให้รู้ดีว่าฉันคิดถึงเธออยากกลับไปวันที่ฉันได้เจอภาพรอยยิ้มของเธอแค่เพียงเท่านี้ก็ดีแค่ไหนในฝันที่มีเธอคิ้วขมวดอีกแล้ว ยิ้มหน่อยนะครับ Napaganon din ako. Ano ba? Alam mo, napansin ko lang yung magpinsan pa yung nagkasakit. Oo. Pansin nyo? Oo. Yung magpinsan pa yung nagkasakit yung isa, si Fury, kinailangan ng Konji. Diba? Yung Konji parang lugaw sa atin yun no? So, that's one. Ngayon nakita naman natin na itong si Solo naman ngayon nagkasakit. So sino yung susunod na magkakasakit? Tell me, okay? So tuloy tayo sa kwento. Let's go. So ครับ พรุ่งนี้เขานัดกี่โมงเหรอครับ พี่จะได้เข้าไปช่วยดู พูดถึงแล้วไม่เดี๋ยวไปเล่นกันใหม่ใช่ละ 11:01 นี่มันกี่โมงแล้วอ่ะ รู้แล้วนะก็แค่ติดลมนิดหน่อย แต่เราคุยกันเราไม่ใช่หรอว่าวันนี้พี่ขอวันหนึ่งอ่ะ ก็กลับมาแล้วนี่ไงจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยแกไม่ใช่แม่นะไม่ต้องมาสอน Dapat nga hindi mo pinagalitan Sabi mo, oy, kain na tayo. Hating gabi na parang ganun. Yung better approach lang naman sana. 'Di ba? เฮ้ยกีเย็นนี้ไปหาอะไรกินกันป่ะอยากกินชาบูอ่ะ เย็นนี้กูไม่ว่างว่ะ อ้าว Shabu-shabu yung sinasabi ha. เปล่าว่ะวันนี้กูว่าจะเข้าไปดูกองถ่ายพรีเซนต์ดาวเดือนซะหน่อย เฮ้ยกูถามจริงไอ้เกมึงจริงจังกับน้องเขาหรือเปล่าวะ หมายความว่าไงวะ มึงรู้ใช่ไหมว่าน้องมันคิดยังไงกับมึงมึงเป็นคนใจดีและไอ้ความใจดีของมึงก็อาจกำลังทำร้ายน้องอยู่นะเว้ย กูก็แค่ได้ยินว่ามีรุ่นพี่เขาแกล้งโซโล่ โอ้ยเด็กมันโตแล้ว เด็กมันดูแลตัวเองได้ มึงนั่นแหละถ้าเผื่อแบบมึงยังไม่มั่นใจในตัวเองมึงนั่นแหละที่เป็นคนที่ทำร้ายน้องนะเว้ย Oo. Mararamdaman mo yung sakit na yun Oh shoot. โอเคเส้นนี้เรียบร้อยแล้ว กินน้ำพักหน่อยก่อนนะ So this is เดี๋ยว Yam. จะมีถ่ายต่ออีกเซตหนึ่งนะรับรองเซตเนี้ยประทับใจไม่มีวันลืม Ay, anong set yan? Ay, Yam ha? Yam, masyado ka na, Yam ha? Ano kayang binabalak ni Yam? Oo. Masyado naman. Oo. Diba? Masyado ka na naman sa kakirihan mo. Ako pwede mong ihinay muna yung iyong buhay. Ano? Pero alam nyo, wrong approach I think si Kim. Kasi estudyante rin naman niya. Yung kapatid niya. Diba? Kapatid niya estudyante din. So, dapat hindi niya binungangaan ng ganun no? Kasi alam niyo yun, minsan alam natin ang cute din talaga ni Four Wheel. Sorry ha, ang cute na talaga ni Four Wheel, sorry. I can't hold the cuteness of this one. Kaya lang nag-murmuring yung kapatid, so it affects the person also.
So by the way, highway, ito na nga tayo. Idedire-diretso na natin ang ating mga mga kaganapan sa part number 4. Pero kaya't simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang part number 4 in 3, 2, and 1. Let's play. You're my oxygen. ถ้าเผื่อแบบมึงยังไม่มั่นใจในตัวเองอะมึงนั่นแหละที่เป็นคนที่ทำร้ายน้องเว้ย พี่กีฟังที่หนูพูดอยู่ปะเนี่ย ขอโทษครับถึงไหนแล้วนะ ก็ถึงตอนที่หนูอ่ะให้บททดสอบเขาไปไงว่าสรุปแล้วอ่ะเขาชอบผู้ชายหรือเปล่าวิธีอ่ะก็ง่ายๆพี่แค่ให้ลองหลับตาแล้วก็ดูว่าหน้าใครอ่ะลอยมาเป็นคนแรกพี่รู้ไหมว่าหน้าใครลอยมาหน้าหมอเฟิร์สอ่ะพี่หนูบอกแล้วว่าคู่เนี้ยเขาชอบกันเดี๋ยวพี่คอยดูนะหนูจะปั้นคู่เนี้ยให้ดังไม่แพ้กับพี่กับโซเลยว่าแต่ว่าพี่กีไม่รีบไปทำธุระแล้วหรอพี่คงไม่ไปแล้วล่ะครับงั้นดีเลยค่ะงั้นพี่กีช่วยขิมเก็บร้านหน่อยละกันเดี๋ยวพับกล่องเสร็จเดี๋ยวขิมไปเก็บหลังร้านเองทุกๆช่วงเวลาที่เดินไปด้วยกันใต้แสงดวงตะวันที่สองเราวิธีอ่ะต้องง่ายๆพี่ให้ลองหลับตาแล้วก็ดูว่าหน้าใครลอยมาเป็นคนแรกอยากกลับไปวันที่ฉันได้เจอภาพรอยยิ้มของเธอแค่เพียงเท่านี้ก็ดีแค่ไหนในฝันที่มีเธอยืนน่ะเพลงนี้ดีนะพี่ฟังกี่ทีก็เพราะnawala siya B. Oh no. พี่ครับครับผมพวกกองถ่ายพรีเซนต์ดาวเดือนเขาไปไหนหมดแล้วครับอ๋อเขาถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขากลับกันหมดละขอบคุณมากนะครับครับอ้าวคุณทำไมวันนี้มาดึกจังอ่ะพอดีผมมาทำธุระแถวนี้เดินผ่านมาเห็นคุณกำลังเก็บร้านอยู่ก็เลยเป็นห่วงครับไม่เป็นไรคุณฉันหายดีแล้วคุณฉันหยอกนี่คุณฉันไม่ได้เป็นอะไรแล้วเนี่ยแข็งแรงดีมากเลยเก็บร้านเสร็จพอดีเลยเนี่ยแต่ว่าคุณกลับไปก่อนเลยนะเหนื่อยมากว่าจะพักแป๊บนึงอ่ะงั้นเดี๋ยวผมนั่งเป็นเพื่อนเฮ้ยคุณไม่เป็นไรกลับก่อนเลยถึงแล้วนี่คุณทำไมมองผมแบบนั้นนะครับนี่คุณผมเป็นลูกค้านะผมแค่ทายชื่อกาแฟผิดนิดเดียวเองอะแต่ตอนนี้ร้านปิดแล้วดังนั้นเราเท่าเทียมกันอีกอย่างฉันก็บอกคุณแล้วนี่ว่าเดี๋ยวฉันเลี้ยงกาแฟอ่ะไปหันไปเลยเร็วย่อด้วยกาแฟอีกแล้วเหรอนี่คุณที่คุณเคยบอกว่าเวลาเราชอบใครสักคนเนี่ยให้ลองหลับตาแล้วเราจะเห็นหน้าคนคนนั้นเนี่ยคุณเคยลองทำแล้วเห็นหน้าใครไหมayun tulog na yung bata ko tulog na tong batang to Docนี่ฉันเผลอหลับไปตอนไหนเนี่ยay oo
ให้ผมข้ามไปส่งก็ได้นะ ไม่เป็นไรคุณ แค่นี้ฉันก็เกรงใจจะแย่แล้วงั้นฉันไปนะ กลับดีๆนะ รู้แล้ว ไม่ต้องห่วง ได้ Oh no. Oh my gosh. Mukhang ito na naman yung head. Oh no! Naku!คุณเข็มคะคุณเข็มอุ๊ยคุณเข็มทำอะไรคะคุณเข็ม เสร็จแล้วกดอัดแล้วเอาไปรอข้างนอกเลยนะ Ayun. Sosolohin ni Yam. Ang galing! Solo อยู่ไหน อะไรของพี่วะ กูถามว่าโซโล่อยู่ไหน Nako. It's time. Hindi pa naman nasisimulan. Buti na lang hindi pa nasisimulan, di. Oo. Nako. หญิงนักใช่ไหมน้องโซ ดูสิว่าถ้าเห็นคลิปเราเล่นจะปากดีกับพี่อีกไหม ไม่ได้อะคุณ ฉันต้องไปหาน้องอะ ตอนนี้คุณไม่ปกติ หมอเพิร์ทกำลังรวบรวมข้อมูลว่าคุณเป็นอะไร ตอนนี้คุณต้องพักก่อน Ayun. Alam mo, buti na lang talaga. Oo. Buti na lang wala pang galawang nangyayari, ha? Wala pang any movement. Palibasa ganun kasi, no? Oo. Masyadong mapang-ano si Yam, eh. So, yun na lang yung magiging tanong natin for next episode. Paano kaya niya makukuha ng tamang paraan? Oo, paano kaya niya gagawin yun? Yun yung aabangan natin sa susunod na RV natin, sa susunod na episode natin na pagsasama-sama dito lang yan sa episode number 4 na ng Oxygen series. At yun nga, no, masyadong aabuso pa eh. Masyadong mapang-angkin yung isa. Akala niya ay makukuha siya sa mga pag-ganon-ganon. Hindi nga siya gusto nung lalaking yun. Diba? Masyado siya, oo. Nakakainis. Masyado siyang mapang-angkin. Diba? Kaya nga ho mga kaibigan, yan na nga ho naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pala sa aking YouTube channel, don't forget. Hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod mga happenings. And guys, maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great and stay safe. At kayo po ay patuloy na nakatutok. Ito po Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great and stay safe. And bye!